ทุกคนเรามาเล่นชาเลนจ์กินเลยชิ้นนี้ให้หมดภายในคลิปนี้มาดูกันจะรอดไหมชิ้นนี้นิดเดียวเองแกแต่ว่าเท่าปากฉันเลยโอเคมากินแต่คือฉันไม่มีอะไรจะทำแล้วไงฉันเล่นพวกนี้ฉันก็แบบไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆนี่นอนเป็นชิ้นสุดท้ายอะไรจะจบเพลงเนี่ยตั้งนานโอ้จบเพลงไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นนะทุกคนดูกันจริงๆ